เคยสงสัยกันไหมครับว่ารีดผ้า1ตัวใช้ไฟกี่บาทไม่มีอะไรติดเพราะผมบอสกิลติดสวัสดีบอสกิติครับในที่สุดเราก็ได้ทำคอนเทนต์นี้แล้วเป็นคอนเทนต์ที่ดองมาเป็นเวลาน่าจะปีหนึ่งน่าจะเป็นไอเดียที่ทางทีมเราอะรู้แล้วนะว่าไอเดียนี้มีคนดูเยอะแน่นอนเพราะฉะนั้นเราเลยเก็บเอาไว้มอบโอกาสยอดวิวเยอะๆเนี่ยให้กับสินค้าที่เขาคู่ควรอย่างเช่นผู้สนับสนุนใจดีของเราวันนี้นะครับซึ่งก็คือแบรนด์เสื้อผ้าโบลิ่งนะครับนี่วันนี้ผมก็ใส่ตั้งแต่เสื้อถึงกางเกงเลยวันนี้เราก็เลยจะมาทำการทดลองว่ารีดผ้า1ตัวเนี่ยเสียค่าไฟกี่บาทการที่เราจะรู้ได้เนี่ยเราก็ต้องมีวัตต์มิเตอร์นะครับเช่นเคยอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีเตารีดสิ่งที่เราจะมาทดลองกันวันนี้มันไม่ใช่แบบ1ตัวแล้วก็ได้ค่าไฟแล้วจบการทดลองของเราในวันนี้นะครับเรามีเสื้อทั้งหมด6ตัวด้วยกันเราจะแบ่งเป็นการทดลอง2ชุดก็คือชุดแรกคือการรีดแล้ว5ตัวเลยพอ5ตัวเรียบเสร็จปุ๊บเราก็จะปิดเราก็ดูว่าค่าไฟกี่บาทแล้วก็หาร5ออกมาแล้วก็จะรู้ว่าตัวนึงเนี่ยกี่บาทแต่ว่าเท่านั้นไม่พอสมมุติว่าเราซักเสื้อแค่ตัวเดียวแล้วเราอยากรีดเสื้อแค่ตัวเดียวเนี่ยเสื้อ1ตัวนั้นน่ะค่ารีดเนี่ยกี่บาทวันนี้เราก็เลยจะมาทำการทดลองกันนะครับด้วยเสื้อโบลิ่งทั้ง5ลายเลยก็คอนเซ็ปต์ของแบรนด์เขานะครับก็คือเรียบง่ายเท่สารภาพว่าผมไม่ได้รีดผ้ามานานมากๆแล้วอะคือปลงกับการรีดผ้าแล้วใช่ โอเคมาเสื้อตัวที่1นะครับอันนี้เป็นเสื้อโปโลกำลังนึกสมองมันเรียกว่าอะไรวะเฮ้ยต้องเดาก่อนกี่บาทเอ้ยตัวเดียวเหรอตัวนึงกี่บาทบาทหนึ่งตัวละบาทเหรอตัวละบาท1 บาท5ตัวก็1 บาทเหมือนกัน1ตัวก็1 บาท5ตัวก็1 บาทกว่าจะเย็นถึงร้อนเนี่ยมันกินไฟบาทหนึ่งแล้วพอร้อนปุ๊บรีดยาวเลย5ตัวจบเลยประมาณนั้นใช่ใช้ความร้อนละลอกเดียวผมใช้คณิตศาสตร์เลยผมว่าอันเนี้ยน่าจะกินไฟ 2,000 วัตต์นั่นก็แปลว่า1ชั่วโมงเนี่ยก็คือ9 บาทถ้า1ชั่วโมง9 บาทเนี่ยผมรีดประมาณ20นาทีเนี่ยก็น่าจะ1/3ของ9 บาทผมว่า5ตัว3 บาทตัวนึงอ่ะบาทนึงโอเคนะครับก็ตรงนี้มันจะมีตั้งแต่0ถึงซิลคือผ้าไหมวูคือผ้าขนแกะคอตตอนก็คือผ้าฝ้ายก็เดี๋ยวพอเวลาแสงอันนี้ดับแปลว่าความร้อนถึงละนี่ระวังไว้ก่อนขึ้นเท่าไหร่ 2,000 ปะกี่วัตต์ 1,600เฮ้ยผมใกล้เคียง 1,600 วัตต์ก็คือเปิดไมโครเวฟพร้อมกัน2ตัวไซส์แบบไซส์หอพักทั่วไปนะครับก็เฮ้ยผมรีดผ้าจนไฟดับเลยเหรอวะ เฮ้ยจริงด้วยว่ะเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะเมื่อกี้ไฟดับมันน่าจะกินไฟเยอะเกินที่เต้าไฟตรงนี้จะรับได้เบเกอร์เลยตัดเลยซึ่งก็คือดีแล้วไม่งั้นบ้านผมจะไฟไหม้ไปแล้วจังหวะเมื่อกี้อ่ะมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้เทค2ไฟยังติดอยู่เดี๋ยวไฟดับเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกเมื่อกี้แอบกดไปอ่ะไอฉีดอ่ะคือกดน้ำลงไปที่ตะลิ่งไงเพื่อสร้างไอ้น้ำเพื่ออะไรเพื่อเสื้อมันเรียบง่ายขึ้นมั้งเส้นใยมันแบบผ่อนคลายเป็นวิธีการอธิบายที่โคตรตรงข้ามกับพี่บอสสมมติเส้นใยมันไม่โดนน้ำมันแข็งเส้นใยโดนน้ำไม่ปลุกนะเฮ้ยตัดแล้วนี่ไงเนี่ยตัดละสีเหลืองหายไปแล้วยินดีต้อนรับสู่รายการรีดผ้ากับบอสในรายการรีดกับบอสวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการรีดเสื้อยี่ห้อโบลิ่งนะครับก็เป็นเสื้อที่ใช้ฝ้ายคอตตอน USA นะครับเป็นฝ้ายคุณภาพดีนะครับก็เราเริ่มจากรีดตัวเสร็จแล้วก็มารีดที่ไหล่ต่อนะครับอันนี้หลักการรีดของพี่เป็นยังไงเห็นตรงไหนยับก็เอาความร้อนแปะนี่ง่ายมากเลยตรงไหนยับเอาความร้อนแปะตรงไหนเรียบแล้วช่างมันไม่ต้องสนใจมันดีอยู่แล้วเนี่ยได้ละตัวหนึ่งรีดเสื้อพละให้ลูกเสร็จแล้วเรียบร้อยครับตัวที่1นะฮะก็ทีหลังไปเล่นบอลนะอย่าเอาเสื้อไปจุ่มโคลนเข้าใจไหมถอดเสื้อก่อนนี่คือสาเหตุที่แบบว่าเลิกใส่เสื้อเชิ้ตนะมีช่วงหนึ่งแบบชอบใส่เสื้อเชิ้ตมากรู้สึกว่ามันเท่มากแต่เรามีปัญหาไงที่เรารีดผ้าไม่เป็นเราก็เลยไม่ค่อยได้ใส่เสื้อเชิ้ตแต่ว่าเสื้อเชิ้ตของโบลิ่งอ่ะใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันนุ่มนะวันนี้ก็ใส่มาทั้งวันแล้วรู้สึกว่ามันลื่นอ่ะมันให้ความรู้สึกแบบเป็นผ้าฝ้ายที่ใส่สบายนี่มันคือแพทเทิร์นมนุษย์เลยนี่หว่านี่พอเราคอวางตรงนี้ปุ๊บมันพอดีเลยอันนี้มันคือไหล่คนนี่เองอ่ะอ๋อแล้วมันเป็นตัวแทนของหลังด้วยคนออกแบบโต๊ะรีดผ้านี่เขาคิดมาแล้วอ่ะเขาต้องคิดมาแล้วดิวะ เฮ้ยได้แล้วเอาวะตัวที่2แล้วเรียบนะถ้าเกิดแบ่งเสื้อเนอะมันน่าจะแบ่งเป็นตรงข้างหน้า2อันข้างหลังอันหนึ่งถ้างั้นเราก็มาหน้าซ้ายทีหน้าขวาทีแล้วก็หลังทีเดียวจบแล้วก็ปิดท้ายด้วยปกโธ่
ดูเนียบกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลย เมื่อกี้ซ้อมไง เฮ้ย อันนี้อยากจะให้เห็นว่ามันรีดง่ายเว้ย เสื้อเขาอะปกติแล้วเสื้อเชิ้ตมันจะแบบอีกฝั่งหนึงของเสื้อเชิ้ตอะมันจะเปิดมาแล้วมันจะนิ้วเข้าไปได้ใช่ไหมเราก็กังวลว่ากระดุมมันจะหลุดไหมอะแต่ว่าอันนี้เขาเย็บแบบเย็บปิดข้างหลังด้วย ไม่รู้ว่าภาษาช่างเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็เลยแบบทำให้รีดง่าย เตารีดยุคแรกมันทำจากถ่านรู้ปะ เป็นเตาถ่านเหรอ เป็นเตาถ่าน เป็นหน้าต่างอย่างนี้แหละ ข้างล่างก็เป็นเหล็กนี้แหละ แต่ข้างบนอะคือเผาถ่านแบบถ่านหมาล่าใส่ลงไปแล้วก็รีดเลยแปลว่าปัญหาของเสื้อไม่เรียบที่มีมาตั้งนานแล้วเว้ย มันไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งมียุคนี้ เข้าใจแล้วว่าทำไมแม่บ้านชอบดูละคร ตอนที่รีดผ้ามันจะหันไปดูจอไม่ได้เว้ย ตามันต้องอยู่ตรงนี้ แต่ว่าหูเราก็เหงาเราก็อยากฟังเรื่องราวอะไร มีคนดีกันบ้างทะเลาะกันบ้างอะไรก็ได้ให้มันแบบไม่เหงาหูอะในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าโซปโอเปร่าที่มันเรียกว่าโซปโอเปร่าเพราะว่ามันดังในหมู่กิจกรรมที่มีสบู่ไงล้างจานซักผ้าผมก็เลยรู้สึกว่าผมเข้าใจแล้วว่าแม่บ้านที่เขารีดผ้าไปเขาเหงาเขาฟังละครเขาก็สนุกดีนะในมุมของเขาอะโปโลมั่งเขามีสโลแกนเยอะมากอะตัวโปโลเนี่ยเขาจะเขียนว่า bowling the happiness in every day ถ้าเป็นตัวเสื้อเชิ้ตเนี่ยเขาจะเขียนว่า life is the journey beyond the boundaries อารมณ์แบบมีคำคมให้กับเสื้อทุกรุ่นของเขาเองเลยอะครับ พี่รีบโปโลไปแล้วตัวหนึ่งใช่ไหม ลืมละ อะไรดำๆออกมา อะไรเนี่ย พี่โบ๊ทเสื้อลูกค้า ขอโทษครับ อ๋อ น้ำหมด ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับ 1.33 บาทแล้วครับ 1.33 บาท เฮ้ย ผมยังได้อยู่ แต่ผมว่าตอนที่พี่รีดตัวเดียวอ่ะ 0.1 บาท แม่ พี่บอสบอกรีดตัวเดียวพอ เตารีดร้อนกี่องศา ไม่รู้ว่ะ ไปเอาไอ้เทอร์โมมาวัดเลย 170 องศา อย่าได้เอามือไปโดน อย่าเลยนะ 170 นะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ตัวที่ 4 ตัวสุดท้ายแล้วครับ ตัวสุดท้าย กลับมาที่เสื้อเชิ้ตอีกครั้งครับ กลับมาที่เสื้อเชิ้ตตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่เขามีพัฒนาการนะเนี่ย แน่นอนอยู่ติดศรีนครินทร์เลย โอ้ my god ผมว่ามันต้องมีนี่แน่เลยเว้ย ชิงแชมป์รีดผ้า เฮ้ย นี่มันมีกีฬารีดผ้าบนเขาด้วยนะ ขึ้นไปบนเขากันใช่ไหมแล้ว แต่ละคนก็แยกย้ายกันไปรีดผ้า ใครที่รีดที่มันแบบเป็นท่ายากอ่ะ หรือบางคนแบบนั่งรีดตรงโขดหินที่อยู่บนยอดหน้าผาอะไร แบบเสี่ยงตกตายมาก ผมอยากเห็นแข่งรีดผ้าความเร็วอะมันน่าสนุกมากเลยอะไม่ได้ ไม่เวิร์กว่ะ อยู่เวลาครับ กรรมการครับ กี่บาทครับ ตอนนี้ 1.82 บาทครับผม ข้อสรุปก็คือว่า 5 ตัวเนี่ยเอามาหารแล้วเนี่ย ตกตัวละ 0.364 บาท ก็คือตกเฉลี่ยแล้วประมาณ 3 ตัวบาท อันนี้คือขนาดแบบ โคตรมือใหม่อ่ะก็ยังออกมาราคานี้ ถ้าเป็นแม่บ้านที่เชี่ยวชาญน่าจะถูกกว่านี้เยอะเลย ตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรอให้เตารีดมันเย็นแล้วเราค่อยมาทำการทดลองอีกรอบหนึ่งว่า 1 ตัวเนี่ยมันกี่บาท ผ่านมาแล้วน่าจะประมาณ 45 นาทีได้กว่าที่เตารีดมันจะเย็น การทดลองต่อไปครับเหมือนเดิมก็คือเราจะเปิดร้อนเสร็จแล้วก็จะรีดตัวเดียวแล้วก็มาวัดค่าไฟกัน ระหว่างที่รอเตารีดก็พักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ ขอแนะนำโบลิ่งแบรนด์เสื้อผ้าสำหรับสุภาพบุรุษที่เน้นความเรียบ ง่าย เท่ ใส่ใจในคุณภาพและความคงทนอย่างพิถีพิถัน ใช้เส้นใยจากฝ้ายมาตรฐานสูง คุณภาพระดับโลกอย่าง Cotton USA ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นฝ้ายที่มีกระบวนการการผลิตที่ยั่งยืน รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยมาตรฐาน US Cotton Trust Protocol ราคาเริ่มต้นที่หลักร้อย หรือจะเป็นเสื้อเชิ้ตก็เริ่มต้นที่ 1,000 ต้นๆเท่านั้น เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยไวว่ะโอ้ตัวนี้เดี๋ยวจะตั้งใจที่สุดเลย ให้แบบเรียบแบบคนทำถนนที่กรุงเทพต้องมาดูงานโอ้ผมว่า EP นี้นี่แม่ๆน่าจะส่งให้ลูกๆที่เป็นแฟนคลับบอสกิรติดูกันทุกอันเลย เห็นไหมพี่บอสกิรติเขารีดผ้านะทำไมเราไม่รีดบ้างนะฮะนี่รีดตามพี่เขาแล้วเอาเตารีดไปลูก คือมันต้องใช้ขาด้วยนะเว้ยในการแบบเป็นตัวตรึงอะ ดูเท้าเขาดูเท้า
เออ เตารีดนี่ภาษาอังกฤษมันก็คือไอรอนใช่ไหม ใช่ เหล็กก็คือไอรอนเหมือนกัน ใช่ไอรอนแมนก็มีคนเอามาล้อเป็นเตารีดเยอะเหมือนกันนะ เป็นมนุษย์เตารีด มนุษย์เตารีดไอรอนแมนแต่ก่อนจะไปจ้างเขารีดตัวละกี่บาทนะตอนเนี้ย นั่นแหละ10 บาทปะ ก็รู้สึกว่าแพงว่ะ10 บาทเลยวะกินน้ำที่ขวดนึงเลยนะเว้ยแล้วพอมารีดเองก็แบบนี่คืองานฝีมือนะที่ทุกคนไปจ้างรีดผ้าเนี่ยอ่ะ วันนี้คุณจะรีดเรียบไหม ข้างหลังโอเคขึ้นเลย โอ้โหอย่างดี ผมถือว่าผมรีดเสร็จแล้วกันอ่ะกี่บาทครับ ตอนนี้นะครับ 1.25 ละ ข้อสรุปก็คือว่ารีด1ตัวนะครับผมใช้ค่าไฟไป 1.25 บาท แต่ 5 ตัวเนี่ยใช้ไป 1.8 บาท น่าจะเป็นเพราะว่ามันไม่ต้องสตาร์ทหลายรอบ หลังจากที่ลองรีดมาวันนี้ทั้งหมดนะครับก็รู้สึกว่าเราไม่สามารถตีราคาค่าไฟเป็นต่อตัวได้จริงๆ เพราะว่าทุกคนน่ะใช้เวลารีดที่ไม่เท่ากัน แต่ว่าก็ไปหาค่าไฟมาให้ทุกคนแล้ว ซึ่งก็คือ 1,600 วัตต์นะเตารีดอันเนี้ย 1,600 วัตต์เอา 1.6 เนี่ยคูณด้วย 4.42 ก็จะได้ชั่วโมงละ 7 บาท หาร 60 ก็คือนาทีละ0.11 บาท ก็คำนวณไปว่าคุณรีดกี่นาทีอะเอา0.11 คูณเข้าไปก็จะได้จำนวนบาทที่คุณรีด ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอบคุณแบรนด์โบลิ่งนะครับเสื้อที่ผมใส่ทั้งชุดวันนี้เลยใครที่อยากไปซื้อตามนะครับแบรนด์เขาเรียบง่ายเท่สามารถไปซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสินค้าชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเดอะมอลล์สยามพารากอนโรบินสันครับหรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้ครับผ่านทางเว็บไซต์ของโบลิ่งเองหรือว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ของโบลิ่งนะครับก็ตามนี้เลยขึ้นทางหน้าจอนี้และประเด็นถ้าชอบคลิปนี้ขอกดแชร์ like subscribe ไปรีดผ้าที่ไหนก็ได้คุณอยากรีดนะครับแล้วเจอกันเห็นป่ะยูทูบเบอร์ร้านซับรีดผ้า